สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ We Know Known เราไม่โง่ตลอดไปผมกล้าครับคุณเคยได้ยินเรื่องคลื่นยักษ์ที่ไม่มีที่มาไหมครับคลื่นที่สูงเป็น2 เท่าของคลื่นรอบข้างหรือบางลูกสูงกว่า20 เมตรโผล่ขึ้นมาจากมหาสมุทรเงียบๆแล้วกลืนเรือขนาดใหญ่ไปในพริบตากัปตันเรือหลายคนเคยเล่าว่ามันเหมือนผีทะเลโผล่มาแบบไม่มีปีมีขลุ่ยแล้วหายไปมนุษย์เชื่อมาตลอดว่ามันเป็นเรื่องของความโชคร้ายล้วนๆหรือเป็นแค่สถิติสุ่มแต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้ AI จากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนกลับค้นพบว่ามันไม่ได้สุ่มขนาดนั้นสวัสดีค่ะทุกคนน้องมินเองนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับงานวิจัยที่เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องคลื่นยักษ์โรกเวฟไปตลอดกาลทีมของดีออนเฮฟเนอร์จาก Niels Bohr Institute ใช้ข้อมูลคลื่นกว่า1,000 ล้านลูกแล้วให้ AI ค้นหาสูตรที่มนุษย์อ่านเข้าใจได้และสิ่งที่มันเจอทำให้เราเริ่มทำนายความเสี่ยงของคลื่นยักษ์ได้ดีขึ้นกว่าทฤษฎีเก่าๆมากใช่ครับวันนี้เราจะคุยเรื่อง Machine Guided Discovery of a Real World Rogue Wave Model ที่ตีพิมพ์ใน PNAS ปี 2023 ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคลื่นยักษ์ Rogue Wave คืออะไรนิยามมาตรฐานคือคลื่นที่มีความสูงจากยอดถึงท้องคลื่นอย่างน้อย2 เท่าของความสูงคลื่นนัยสำคัญหรือ HS ในช่วงเวลานั้นมันไม่ใช่สึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวแต่เป็นคลื่นที่เกิดจากทะเลเองเรือบรรทุกน้ำมันแท่นขุดเจาะหรือแม้แต่เรือสำราญขนาดใหญ่เคยถูกทำลายจากคลื่นแบบนี้มานับไม่ถ้วนและจากข้อมูลจริงคลื่นแบบนี้เกิดขึ้นเกือบทุกวันที่จุดใดจุดหนึ่งในมหาสมุทรทีมวิจัยประมวลผลข้อมูลจากทุ่นวัดคลื่นของโปรแกรม CDIP ในสหรัฐอเมริการวม 158 จุดได้ข้อมูลดิบกว่า 1.4 พันล้านลูกคลื่นหรือเทียบเท่าประมาณ 700 ปีของข้อมูลคลื่นต่อเนื่องแล้วคัดมาได้คลื่นที่เข้าข่ายโรกเวฟกว่าแสนลูกนั่นหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วมีคลื่นยักษ์อย่างน้อย1 ลูกเกิดขึ้นทุกวันที่ตำแหน่งสุ่มใดๆในทะเลแต่ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถทำนายได้ดีนักทฤษฎีคลาสสิกมักเน้นไปที่ผลกระทบไม่เชิงเส้นเช่น modulational instability แต่เมื่อเอาไปเทียบกับข้อมูลจริงในมหาสมุทรที่เปิดโล่งหลายโมเดลทำนายได้ไม่แม่นยำโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกมันมักมองข้ามปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากและนั่นคือจุดที่ AI เข้ามาช่วยทีมของ Hafner ไม่ได้แค่เทรนโมเดลทำนายแบบกล่องดำพวกเขาวางโครงสร้างเชิงสาเหตุไว้ก่อนแล้วให้ Neural Network เรียนรู้เฉพาะปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกลไกทางฟิสิกส์จากนั้นใช้ Symbolic Regression เพื่อกลั่นโมเดลกล่องดำให้กลายเป็นสมการที่มนุษย์อ่านและวิเคราะห์ได้พร้อมไหมครับเราไปเจาะลึกกันเลยสิ่งที่ AI ค้นพบชัดเจนที่สุดคือปัจจัยหลักที่ควบคุมความน่าจะเป็นของคลื่นยักษ์คือ Crest Trough Correlation หรือค่าสหสัมพันธ์ระหว่างยอดคลื่นกับท้องคลื่นเรียกสั้นๆว่า R มันคือการวัดว่าถ้ามียอดคลื่นสูงมากๆแล้วท้องคลื่นถัดไปมีแนวโน้มจะลึกมากขนาดไหนเมื่อค่า R สูงคลื่นจะมีลักษณะเป็นกลุ่มๆหรือกรุ๊ปปี้มากขึ้นยอดสูงมักตามด้วยท้องลึกทำให้ความสูงจากยอดถึงท้องกลายเป็นขนาดใหญ่ได้ง่ายก่อนหน้านี้หลายคนคิดว่าคลื่นยักษ์เกิดจากความไม่เสถียรแบบไม่เชิงเส้นเป็นหลักแต่ข้อมูลจริงจากทุ่นนับพันล้านลูกกลับชี้ไปอีกทางพูดให้ง่ายๆคือคลื่นไม่ได้สุ่มตำแหน่งยอดและท้องแบบอิสระเมื่อระบบคลื่นหลายระบบมาซ้อนทับกันในลักษณะที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างยอดกับท้องสูงค่า R ก็สูงตามและนี่คือกลไกเชิงเส้นหลักหรือ linear superposition ในทะเลที่มีแบนด์วิดต์จำกัด AI พบว่าแค่ค่า R ตัวเดียวสามารถอธิบายความแตกต่างของความเสี่ยงคลื่นยักษ์ได้เกือบ1 ลำดับขนาดหรือประมาณ10 เท่าจากความน่าจะเป็นต่ำมากไปจนถึงสูงขึ้นชัดเจนนี่คือจุดที่เปลี่ยนเกมเพราะก่อนหน้านี้เรามักไปโฟกัสที่ Benjamin Fear Index หรือ Kurtosis ซึ่งในทะเลเปิดจริงๆกลับไม่ใช้ตัวชี้วัดที่แข็งแรงที่สุดนอกจาก R แล้วยังมีปัจจัยอื่นที่ทำงานร่วมกันเช่นความชันของคลื่นหรือ Peak Steepness ในน้ำลึกความชันสูงจะเพิ่มความเสี่ยงเพราะมี Bound Waves ไม่เชิงเส้นที่ทำให้ยอดคมขึ้นแต่ในน้ำตื้นความชันสูงกลับลดความเสี่ยงเพราะคลื่นแตกก่อนแล้วก็มี Relative Water Depth ทิศทางของคลื่นหรือ Directional Spread และ Spectral Bandwidth ถ้าคลื่นมาจากหลายทิศทางมากๆความเสี่ยงจะลดลงเพราะการโฟกัสไม่สมบูรณ์ทีมวิจัยไม่ได้โยนทุกพารามิเตอร์เข้าไปในโมเดลแบบมั่วๆพวกเขาวางโครงสร้างเชิงสาเหตุไว้ก่อน
แล้วค่อยให้ Neural Network เรียนรู้ภายใต้ข้อจำกัดนั้น ทีมวิจัยใช้ Neural Network ที่มีข้อจำกัดเชิงสาเหตุ เพื่อให้โมเดลคงที่เมื่อข้อมูลเปลี่ยนไป แล้วใช้ PySR หรือ Symbolic Regression กลั่นออกมาเป็นสมการ สมการที่ได้มีพจน์ของ R เป็นตัวหลัก แล้วตามด้วยพจน์ของความชัน ความลึกสัมพัทธ์และอื่นๆ โมเดลนี้ให้ความน่าจะเป็นที่ calibrate ดี และทำคะแนนทำนายบนข้อมูลที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ได้ดีกว่าทฤษฎีเดิมเกือบทุกสภาพทะเล ยกเว้นบางกรณีพิเศษอย่าง Cyanoidal Seas สิ่งที่น่าสนใจคือ สมการที่ได้ใหม่ใช่กล่องดำอีกต่อไป นักวิทยาศาสตร์สามารถอ่านวิเคราะห์ และนำไปรวมกับความรู้ทางฟิสิกส์ที่มีอยู่แล้วได้ทันที ที่สำคัญคือ งานนี้ไม่ได้บอกว่าผลกระทบไม่เชิงเส้นไม่มีอยู่ แต่มันแสดงให้เห็นว่าในมหาสมุทรจริงๆ กลไกเชิงเส้นผ่าน Crest-Trove Correlation มีอิทธิพลโดดเด่นกว่าที่หลายคนเคยคิด และนี่คือเหตุผลที่โมเดลกาที่เน้น Benjamin Fear Index หรือ Kurtosis มักทำนายได้ไม่ดีเมื่อเจอข้อมูลจริง AI ไม่ได้แค่ทำนาย มันช่วยให้เรากลับไปดูทฤษฎีเก่าด้วยมุมใหม่ และนี่คือตัวอย่างที่สวยงามมากของ Machine Guided Scientific Discovery สรุปง่ายๆคือ คลื่นยักษ์ไม่ได้เกิดจากความซัวอย่างเดียว มันเกิดเมื่อสภาวะทะเลทำให้คลื่นกลุ่มหนึ่งมีโอกาสซ้อนทับกันในแบบที่สร้างยอดสูงตามด้วยท้องลึก และตอนนี้เรามีสมการที่บอกได้ว่าในสภาวะนี้ความน่าจะเป็นสูงแค่ไหน ตอนนี้โมเดลนี้ยังอยู่ในขั้นวิจัย แต่เส้นทางสู่การใช้งานจริงชัดเจนมาก พารามิเตอร์อย่าง Crest-Trove Correlation สามารถคำนวณได้จากสเปกตรัมคลื่นที่มีอยู่แล้วในโมเดลพยากรณ์คลื่นโลก เช่น WaveWatch 3 หรือโมเดลของ ECMWF ดังนั้นจึงไม่ต้องรอเซ็นเซอร์ใหม่ทั้งหมด เป้าหมายระยะสั้นคือ การเพิ่มพารามิเตอร์ R เข้าไปในระบบพยากรณ์คลื่นยักษ์ ปฏิบัติการปัจจุบัน ECMWF มีการพยากรณ์ความเสี่ยงคลื่นยักษ์อยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ Crest-Trove Correlation เป็นหลัก ถ้าเพิ่มเข้าไป ความแม่นยำน่าจะดีขึ้นชัดเจน โดยเฉพาะการพยากรณ์คลื่นแบบ Crest to Trough สำหรับเรือพาณิชย์ แท่นขุดเจาะ และเรือสำรวจ สามารถใช้ข้อมูลจากทุ่นใกล้เคียง หรือจากดาวเทียม SAR ร่วมกับสมการนี้ เพื่อประเมินความเสี่ยงแบบชั่วโมงต่อชั่วโมง หรือแม้แต่ปรับเส้นทางเดินเรือล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงโซนที่มีค่า R และความชันสูงพร้อมกัน และในระยะยาวงานนี้เปิดทางให้เรามีระบบเตือนภัยคลื่นยักษ์ที่เชื่อถือได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่บอกว่าอาจมีคลื่นใหญ่ แต่บอกเป็นตัวเลขความน่าจะเป็นที่อิงจากข้อมูลจริง และกลไกทางฟิสิกส์ลองจินตนาการภาพในอีก 10-15 ปีข้างหน้ากัปตันเรือเปิดแผงควบคุม แล้วเห็นแผนที่ความเสี่ยงคลื่นยักษ์แบบเรียลไทม์สีเขียวเหลืองแดงเปลี่ยนไปตามพยากรณ์ทุกชั่วโมงระบบนำทางอัตโนมัติอาจแนะนำให้เลี่ยงเส้นทางหรือลดความเร็วลงเมื่อเข้าใกล้โซนเสี่ยงแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งอาจมีระบบปรับความตึงของสายเคเบิลหรือยกอุปกรณ์สำคัญขึ้นล่วงหน้าเมื่อความน่าจะเป็นสูงขึ้นและที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะเริ่มเข้าใจว่าภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่พายุรุนแรงขึ้นและรูปแบบคลื่นเปลี่ยนไปความเสี่ยงคลื่นยักษ์จะกระจายตัวใหม่อย่างไรสมการจากงานนี้จะเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการตอบคำถามนั้นจากงานวิจัยนี้เราสามารถต่อยอดไปสู่เครื่องมือจริงจังได้ในอีก 20-50 ปี ผมขอยกตัวอย่าง 3 ชิ้นที่อยู่คนละโดเมนกันนะครับ เครื่องมือชิ้นที่ 1 ระบบนำทางเรืออัจฉริยะแบบเรียลไทม์ที่หลีกเลี่ยงคลื่นยักษ์ 1. ปัญหาของมนุษย์ เรือสินค้าและเรือโดยสารยังต้องเสี่ยงกับคลื่นยักษ์ที่อาจพลิกหรือทำลายโครงสร้างโดยไม่ทันตั้งตัว 2. เกิดปัญหาแม้จะมีพยากรณ์คลื่นทั่วไปแต่ยังขาดตัวเลขความน่าจะเป็นของโรคเวฟที่แม่นยำและอัปเดตเร็ว 3. ใช้เทคโนโลยีที่ต่อยอดสมการ Crest-Trove Correlation จากงานของ Hafner ผนวกกับข้อมูลจากทุ่นดาวเทียมและโมเดลคลื่นระดับโลก 4. แก้ปัญหาอย่างไรคำนวณความเสี่ยงแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงตามเส้นทางที่วางแผนไว้แล้วเสนอเส้นทางสำรองที่ความเสี่ยงต่ำกว่า 5. หลักการทำงานดึงพารามิเตอร์ทะเลจากพยากรณ์คำนวณ R ความชันและปัจจัยอื่นใส่ในสมการได้แผนที่ความน่าจะเป็น AI แนะนำเส้นทาง 6. ประโยชน์ลดโอกาสเรือถูกคลื่นยักษ์โจมตีลดความเสียหายต่อสินค้าและชีวิต 7. ข้อดีใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ไม่ต้องลงทุนเซ็นเซอร์ใหม่ทั้งหมดและให้ตัวเลขที่อธิบายได้ 8. ข้อจำกัดความแม่นยำยังขึ้นกับคุณภาพของพยากรณ์คลื่นต้นทางและในพื้นที่ห่างไกลข้อมูลคุณยังน้อย
9. ข้อเสียอาจทำให้เส้นทางยาวขึ้นและสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้นในบางเที่ยว เครื่องมือชิ้นที่ 2 แพลตฟอร์มพลังงานคลื่นที่ปรับตัวตามการทำนายคลื่นยักษ์ 1. ปัญหาของมนุษย์ อุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าจากคลื่นทะเลถูกทำลายง่ายเมื่อเจอคลื่นยักษ์ทำให้ต้นทุนบำรุงรักษาสูงและโครงการหลายแห่งล้มเหลว 2. เกิดปัญหาคลื่นยักษ์มาโดยไม่ทันตั้งตัวโครงสร้างที่ออกแบบมาสำหรับคลื่นปกติรับไม่ไหว 3. ใช้เทคโนโลยีที่ต่อยอดโมเดลความน่าจะเป็นคลื่นยักษ์จากงานวิจัยนี้ผนวกกับระบบควบคุมอัตโนมัติของเครื่องแปลงพลังงานคลื่น 4. แก้ปัญหาอย่างไร เมื่อความน่าจะเป็นสูงเกินเกณฑ์ระบบจะเปลี่ยนโหมด เช่น ยุบตัวลง หมุนใบพัดออกจากทิศคลื่น หรือปลดล็อกเพื่อให้ไหลตามคลื่นแทนการต้าน 5. หลักการทำงาน เซ็นเซอร์ท้องถิ่น บวกพยากรณ์ระยะสั้น คำนวณความเสี่ยง ส่งคำสั่งปรับโครงสร้างภายในไม่กี่นาที 6. ประโยชน์ ยืดอายุการใช้งานของฟาร์มคลื่น ลดดาวน์ไทม์ และทำให้พลังงานคลื่นเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าขึ้น 7. ข้อดี ใช้โมเดลที่อิงฟิสิกส์จริง จึงไม่ต้องพึ่งการเรียนรู้แบบกล่องดำอย่างเดียว และปรับได้ทั้งชุดใหญ่ 8. ข้อจำกัด ต้องมีระบบกลไกที่แข็งแรง และตอบสนองเร็วพอ ต้นทุนเริ่มต้นสูง 9. ข้อเสีย ในช่วงที่มีความเสี่ยงสูง เครื่องอาจหยุดผลิตไฟชั่วคราว ทำให้ผลผลิตเฉลี่ยลดลง เครื่องมือชิ้นที่ 3 เครือข่ายเตือนภัยคลื่นยักษ์ระดับชายฝั่งและเมืองท่า 1. ปัญหาของมนุษย์ เมืองท่าและชุมชนชายฝั่งยังไม่มีระบบเตือนภัยเฉพาะสำหรับคลื่นยักษ์ที่อาจซัดโครงสร้างท่าเรือหรือเรือที่จอดอยู่ 2. เกิดปัญหาคลื่นยักษ์ในทะเลเปิดอาจแพร่พลังงานเข้าหาฝั่งในรูปแบบที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะเมื่อสภาวะทะเลเอื้อต่อค่า R สูง 3. ใช้เทคโนโลยีที่ต่อยอดสมการจากงานของ University of Copenhagen รวมกับเครือข่ายทุ่นชายฝั่งดาวเทียมและโมเดลภูมิประเทศใต้น้ำ 4. แก้ปัญหาอย่างไร สร้างแผนที่ความเสี่ยงใกล้ชายฝั่งแบบเกือบเรียลไทม์และส่งการแจ้งเตือนไปยังท่าเรือและหน่วยงานท้องถิ่นเมื่อความน่าจะเป็นเกินเกณฑ์ 5. หลักการทำงาน รวมข้อมูลทะเลเปิดบวกการแพร่ของคลื่นเข้าหาฝั่งทบคำนวณความเสี่ยงเฉพาะจุดแจ้งเตือนผ่านระบบที่มีอยู่แล้วของท่าเรือ 6. ประโยชน์ ลดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานชายฝั่งและให้เวลานำเรือเข้าหลบหรือยึดเกาะ 7. ข้อดี ขยายจากโมเดลทะเลเปิดไปสู่การใช้งานใกล้ฝั่งได้โดยใช้ข้อมูลภูมิประเทศที่มีอยู่ 8. ข้อจำกัด การแพร่ของคลื่นใกล้ฝั่งซับซ้อนมากต้องปรับเทียบกับข้อมูลท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง 9. ข้อเสีย อาจเกิดการแจ้งเตือนบ่อยเกินไปในบางพื้นที่จนผู้ใช้อาจเริ่มละเลย ทั้ง 3 ชิ้นนี้ไม่ได้เป็นนิยายวิทยาศาสตร์ มันต่อยอดตรงจากสมการและข้อมูลที่ทีมโคเปนเฮเกนค้นพบ และอยู่ในขอบเขตที่เป็นไปได้ทางวิศวกรรมภายในไม่กี่สิบปีข้างหน้า วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าคลื่นยักษ์ที่เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆแล้วมีรูปแบบที่ AI สามารถดึงออกมาเป็นสมการที่มนุษย์เข้าใจได้ Crest Trough Correlation ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางสถิติ แต่มันบอกเล่าเรื่องราวของการซ้อนทับของคลื่นในมหาสมุทรจริง และนี่คือเสน่ห์ของงานวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ AI ไม่ได้มาแทนที่นักวิทยาศาสตร์ แต่มันช่วยให้เราค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลมหาศาลแล้วส่งต่อเป็นความรู้ที่เราสามารถนำไปใช้ต่อได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม We Know Known เราไม่โง่ตลอดไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ บ๊ายบายค่ะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ